เรื่องรสชาติแห่งหัวใจปะทะเมชินตอนที่8การทดสอบครั้งสำคัญการแข่งขันระหว่างร้านของเอมมาและร้านเดิมเริ่มดุเดือดขึ้นเอมมารู้สึกกดดันแต่เธอไม่ยอมแพ้อเล็กให้กำลังใจและช่วยคิดค้นเมนูใหม่ๆที่ไม่เหมือนใครพวกเขาตัดสินใจจัดงานเทศกาลอาหารที่ร้านเล็กๆของพวกเขาโดยเชิญลูกค้าเก่าและใหม่มาร่วมสนุกและลิ้มรสอาหารที่พิเศษสุดงานนี้จะเป็นการทดสอบครั้งสำคัญ ลูกค้าต่างประทับใจในอาหารที่มีรสชาติและความรู้สึกที่ไม่เหมือนใครเอมมารู้สึกภูมิใจที่ได้แสดงให้เห็นว่าเครื่องจักรไม่สามารถแทนที่ความสำคัญของมนุษย์ได้เอมมาจะสามารถเอาชนะเครื่องจักรได้หรือไม่กดติดตามเพื่อรับชมตอนที่9วันงานเทศกาล